บนโซเชียลแชร์คลิปวิธีการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบทันใจโดยใช้ช้อน2คันพันต่อกับสายไฟแล้วเสียบปลั๊กรอแค่อึดใจเดียวน้ำเดือดปุดทันทีชัวร์เหรอถึงชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาครับการต้มบะหมี่ด้วยวิธีการนี้ทำได้จริงไหมครับโดยหลักการการผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปในน้ำมันก็จะทำให้เกิดความร้อนแต่ว่าจะร้อนมากถึงขนาดเดือดหรือเปล่าเนี่ยผมยังค่อนข้างสงสัยอยู่นะฮะเหมือนฟองส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นฟองแก๊สที่เกิดจากการแตกสลายของน้ำแต่วิธีนี้อันตรายมากๆกำลังเล่นกับไฟฟ้ากระแสสลับ220โวลต์ถ้าเราพลาดนิดเดียวเนี่ยถูกไฟดูดแน่ๆหรือถ้าขั้วไฟฟ้ามันมาแตกกันก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรก็เกิดอันตรายได้อีกผู้ถ่ายคลิปก็ยังเตือนไว้เองนะครับว่าห้ามทำตามและแม้แต่อาจารย์ซึ่งกำลังจะทำการทดลองให้เราดูก็ยังไม่กล้าเสี่ยงกับไฟบ้าน220โวลต์ผมไม่กล้าลองกับกระแสสลับว่ามันอันตรายมากผมผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปในน้ำเกลือซึ่งก็เป็นตัวแทนของบะหมี่นะฮะโดยที่เราใช้ขั้วไฟฟ้าเป็นขั้วทองแดงเพราะว่าเราจะเห็นภาพง่ายขึ้นสถานการณ์จำลองนะเราก็ใช้ไฟที่โวลต์ต่ำกว่ามากจะเห็นว่าหลังจากเราผ่านกระแสไฟฟ้าไปสักพักเนี่ยขั้วไฟฟ้าทองแดงก็จะเปลี่ยนเป็นขั้วสีดำเนื่องจากเกิดปฏิกิริยาเคมีกับเกลือที่อยู่ในสารละลายเราก็ทำให้ตัวขั้วทองแดงเนี่ยละลายบางส่วนลงมาในสารละลายเราก็จะเห็นเป็นสีเขียวๆฟ้าๆเราพอตั้งทิ้งไว้สักพักเราก็จะเห็นเป็นตะกอนของทองแดงออกไซด์ถ้าเราทานเข้าไปครั้งเดียวอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าสะสมไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งก็จะทำให้เกิดอันตรายคือจะบอกว่าเทียบเท่ากับกินน้ำชุบโลหะก็ไม่ผิดซึ่งช้อนสแตนเลสก็จะมีโลหะหนักออกมาเช่นกันโลหะแต่ละชนิดก็จะละลายไม่เท่ากันแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสแตนเลสสักไฟฟ้ามาตรฐานมันจะต่ำกว่าทองแดงก็คือหมายความจริงมันจะละลายเร็วกว่าทองแดงนะช้อนสแตนเลสเนี่ยองค์ประกอบหลักของมันก็จะเป็นเหล็กเป็นนิกเกิลเป็นโครเมียมนะไอเหล็กเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่นิกเกิลกับโครเมียมเนี่ยเป็นโลหะหนักที่ค่อนข้างจะมีความเป็นพิษเราใช้ช้อนสแตนเลสทานอาหารเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเรามาใช้เป็นขั้วไฟฟ้ามันจะละลายลงมาการทดลองนี้ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงซึ่งไม่ทำให้น้ำเดือดผลจึงต่างจากในคลิปที่ใช้ไฟบ้านอยู่บ้างจะต่างครับเพราะว่าไฟสลับมันจะมีการกลับขั้วตลอดเวลาแต่ว่าในเรื่องของปฏิกิริยาที่เกิดก็จะคล้ายๆกันแล้วพวกการต้มน้ำที่มีขดลวดโลหะแช่อยู่ในน้ำจะไม่มีสารอะไรออกมาหรอครับต่างกันนะครับเพราะว่าน้ำมันครบวงจรอยู่แล้วนะกระแสไฟฟ้ามันวิ่งผ่านโลหะโดยที่โลหะนั้นมีความต้านทานสูงมันก็เลยจะเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้กลายเป็นความร้อนโดยตรงแต่ว่าลักษณะที่ผมสาธิตให้ดูเนี่ยมันเป็นขั้วไฟฟ้า2อันวางห่างออกจากกันการต้มน้ำในกาโดยใช้ลวดโลหะปลอดภัยนอกจากนั้นชามที่ใช้ในคลิปก็ไม่ทนความร้อนมันก็เป็นชามพลาสติกถ้าเราต้มน้ำก็ร้อนก็จะละลายสารเคมีปนออกมาด้วยเหตุนี้อาจารย์จึงแสดงความห่วงใยก็ฝากไปถึงเจ้าของคลิปด้วยแล้วกันครับถ้าคุณไม่กลัวอันตรายจากไฟฟ้าก็ควรจะกลัวอันตรายที่มาจากชามพลาสติกกับโลหะที่มาจากช้อนที่ละลายลงไปด้วยนิกเกิลกับโครเมียมเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งดังนั้นสรุปแล้วการใช้กระแสไฟฟ้าต้มบะหมี่แบบนี้นี่เป็นยังไงครับสรุปว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำโดยสิ้นเชิงไม่ควรแชร์เป็นอันตรายมากและภัยที่น่ากลัวที่สุดคือภัยที่ยังมองไม่เห็นว่าเป็นภัยครับยังมีหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้ามีเรื่องใหญ่แชร์มาอย่าเพิ่งรีบแชร์คิดก่อนแชร์ครับ